เรานะคะพีทและเล็กนะคะจาก Little One Plant Nursery ค่ะที่ห่างหายกันไปนานนะคะคลิปเก่าเราหายไปเกือบ2 ปีนะคะก็กลับมาค่ะแต่ครั้งนี้ค่ะเราจะมาเริ่มกันที่ดอสทีเนียค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาให้ท่านเทพเล็กของเรานะคะอธิบายดอสทีเนียว่าวิธีอ่านว่าดอสแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วดอสทีเนียเนี่ยมันมี100 กว่าชนิดด้วยกันนะคะแต่แปลงเราเนี่ยมีเฉพาะที่เขาชอบนะคะก็ประมาณ 7-8 ชนิดอยู่ด้วยกันค่ะเริ่มต้นกันเลยค่ะที่ดอสทีเนียลาฟลานี่ค่ะเราจะเรียงกันแบบนี้นะคะวิธีการดูใบดอกลำต้นนี่เลยครับลักษณะเด่นโดดเด่นของลาฟลานี่คืออะไรคะต้นถึกดูจากตุ่มของก้านมันจะวนๆครับเป็นเกลียวเห็นไหมครับแล้วก็ลำต้นค่อนข้างจะอ้วนใหญ่แล้วก็แตกที่โคนได้ดี ซึ่งถ้าเป็นลักษณะของผู้หญิงไม่ค่อยดีนะครับอ้วนๆใหญ่ๆเตี้ยๆใช่ปะจ้ะต้องสเลนเดอร์นิดนึงต้องแบบจิ๊บโซอะไรเงี้ยสำหรับลาฟลานี่นะคะจะเห็นนี่ตุ่มจะเรียงตึ๊ดอันนี้ต้นนี้ไม่ได้คิดตาต้านะครับมันกำลังจะแยกยอดและลักษณะของใบเป็นยังไงบ้างใบก็ค่อนข้างจะหยิกแล้วสั้นแล้วก็เล็กครับถ้าแดดจัดๆก็จะออกฟ้าเลยแล้วก็เล็กมากแล้วลักษณะของดอกล่ะลักษณะของดอกเป็นเฉพาะตัวของมันก็คือมันจะอยู่ที่โคนของใบเท่านั้นเล็กๆตัวผู้ตัวเมียของแยกเพศด้วยลองดูตัวนี้ลักษณะที่พิเศษกว่าใครคือแยกเพศอันนี้เป็นคัตติ้งนะครับลักษณะพิเศษของดอกนะคะก็คือว่าแยกเพศนะคะอย่างต้นนี้ที่เห็นอยู่ค่ะเป็นตัวเมียนะคะแล้วก็ดอกเนี่ยจะเป็นดอกเล็กๆอยู่ใต้ใบนะคะลักษณะของดอสทีเนียจะเห็นอย่างต้นแม่ต้นนี้นะคะมันก็คือชอบแตกยอดอย่างต้นนี้ที่เขาบอกว่าคิสตาต้าไหมคิสตาต้าเดี๋ยวก็หายครับใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการแค่เริ่มต้นของการยอดแบบนี้เลยของการแตกยอดมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ออกมาเป็นแบบน่าเกลียดไปเลยต้นต่อไปดอสทีเนียฮอร์บูดีไอเลือกกระถางสวยมากลักษณะเด่นของมันก็คือโชงช้างไม่ใช่ใบหยักนะคะคุณพูดให้มันแบบว่ามีสาระหน่อยได้ไหมใบหยักครับหยักมากแต่พอวูดดี้ไอคำว่าใช้ใบหยักมันเป็นการดูลักษณะของไม้ก็ไม่ถูกไม้มันมีหลายโคลนใช่มันใบสั้นใบหยิกมากลึกน้อยออกผักชีไม่หยักเลยก็มีมันก็คือฮอร์วูดดี้ไอมันวาไรตี้มันเยอะมากสำหรับใบนะถ้าเราจะมองมันเราก็ต้องดูภาพรวมๆโดยดูดอกดูลำต้นใช่ไหมดูว่าคอมันเป็นยังไงมีหนามไหมใบเป็นยังไงดูรวมๆแล้วคือฮอร์วูดก็คือฮอร์วูดถ้ามีหนามก็แปลว่าไม่ใช่ฮอร์วูดก็เป็นลูกผสมแล้วใช่ลักษณะของดอกนะคะนี่มันก็จะชูขึ้นมาจากเขาเรียกว่าเหนือยอดเนาะชูนออกมาเหนือใบสำหรับฮอร์วูดดี้ไอค่ะดอกชัดเจนมากเลยสูงออกมาจากลำต้นและใบโดเดเรียกว่าอย่างนี้ที่จะรอรับละอองเกสรของตัวผู้เวลาลมพัดค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยดอสทีเนียฮอร์วูดดี้ไอเนี่ยนะคะก็สมบูรณ์เพศเดี๋ยวตัวที่เราจะพูดต่อไปเนี่ยสมบูรณ์เพศหมดที่แยกเพศเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยก็จะเป็นแค่ลาฟลานี่อย่างเดียวทีนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูดอกนะคะว่าเพศเมียเป็นยังไงเพศผู้เป็นยังไงสำหรับเพศเมียวิธีการสังเกตก็คือมันจะมีขนในช่อดอกจะมีเส้นใสๆตรงๆคือลักษณะของตัวเมียประเภทอื่นก็จะเป็นดอทลาฟลานี่หรือจะเป็นดอทกิฟโซหรือดอทอะไรก็แล้วแต่ตัวเมียเหมือนกันคือเป็นเส้นใสๆธรรมดาอยู่ในช่อดอกลักษณะของตัวผู้ของลาฟลานี่เนี่ยมันก็เป็นเหมือนตัวผู้ทั่วไปเป็นเม็ดแป้งจุดสีขาวสีครีมแค่มันอยู่คนละดอกสำหรับลาฟลานี่ใช่อยู่คนละต้นเลยไม่ใช่คนละดอกต้นตัวผู้ตัวหนึ่งต้นตัวเมียต้นหนึ่งตั้งแต่เกิดมาเคยเห็นลาฟลานี่สมบูรณ์เพศไหมคะเคยมีนะมันไม่ได้ติดแบบตุ้มตามเหมือนประเภทอื่นมันมีอยู่ดีๆตัวผู้ตัวหนึ่งก็แบบอยู่ดีๆมีเม็ดติดเม็ด2 เม็ดมีเคยอยู่ในดอกเดียวกันหรืออยู่ในต้นเดียวกันอยู่ในต้นเดียวกันนี่แหละมันเคยมีไม้แบบอยู่ดีๆก็หลุดเม็ดมาเม็ดนึงหรือในลักษณะของตัวเมียอยู่ดีๆก็มีเม็ดติดมาเม็ดนึงเหมือนกันแต่ไม่ยากใช่ผมเคยเจอแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันมันอาจจะเป็นไปได้ตัวต่อไปดอสทีเนียเอารับรหัสก่อนรับรหัสเนี่ยเราเรียกสั้นๆว่ารับรหัสแต่จริงๆแล้วมันชื่อรับลานอส23877จริงๆมันมีรหัสอื่นนะคะแต่ว่าไม้ตัวที่เรามีก็คือรหัสนี้23877นะคะท่านคะครับผมถือสิคะอธิบายเลยค่ะเอาที่ใบก่อนค่ะลักษณะของใบเป็นยังไงคะก็ค่อนข้างจะหยิกแล้วก็มีเวฟนะครับที่ขอบใบนะครับแต่ก็ไม่ได้เว้าลึกอะไรเหมือนพวกฮอร์วูดดี้ไอนะครับแล้วก็ลักษณะของหนามคือชัดเจนมากมันเป็นแค่ขนป่ะขนก็แข็งพอสมควรมันไม่ใช่ขนอ่อน
อืม ไม่ใช่ขนอุยนะครับขนแข็งนะครับของนิ้วต่ำก็มีเจ็บเล็กน้อย เวอร์ไปว่ะ จ เนี่ย ริงๆครับแถวคอมันนั่นมีพลังอยู่ เวลามันโรยไปตรงแก่ๆมันก็จะเหี่ยวๆงอกๆหน่อยแล้วก็เอานิ้วแตะไปโดนมันก็จะหลุดบ้างแต่ข้างบนมันจะแข็งอยู่ อืมเพราะฉะนั้นลักษณะพิเศษเวลาเราจะวัดบางคนดูไม่ค่อยออกว่าเป็นฮอลวูดดี้ไอ ใบจะยาวครับแล้วก็สีจะฟ้ากว่าฮอลวูดดีไอแต่สีของแป้งของแว็กนั้นก็ไม่แพ้ลาบลานี่บางตัวเลยแหละ สีใช้ได้เวลาโดนปิ้งย่างกลางแดดดีๆ ก็สวยเป็นไม้ที่สวยตัวหนึ่งเลยแหละ โอเค แล้วก็สมบูรณ์เพศด้วย แล้วดอกก็คือชู ลักษณะดอกเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนฮอลวูดดี้ไอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะบางทีจะตัดสินว่าเฮ้ยเป็นฮอลวูดดี้ไอหรือฮอลวูดดี้ไอลูกผสมหรือเป็นลับรหัสเนี่ยตัวขนที่ลำต้นเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินเลยว่ามันเป็นยังไงมันเป็นตัวไหนกันแน่นะคะอ่ะตัวต่อมาค่ะคือโฟทิดาค่ะดอสติเนียโฟทิดานะคะดอสติเนียโฟทิดาเนี่ย ขายกันมา มีสองเอามาให้ดูสองต้น ตั้งแต่เริ่มมีการเล่นไม้ประเภทนี้ ลักษณะใบก็คือจะเป็นใบกลม ชนิดแรกคือจะเป็นใบกลม ที่เขาเรียกว่าวัชพืชเนี่ยแหละครับมันมาจากต้นนี้แหละ อ่า เพราะว่ามันดีดมั่วไปหมดขึ้นทุกที่ ติดดอก ทุทง ง่ายติดดอกง่าย เม็ดเยอะ นค สมบูรณ์เพศบางทีหยิบดูดิดเข้าตาก็มีนะครับ อันนี้คือโคนใบกลมนะคะ อีกอันนึงก็คือใบยาวเนาะบางคนเขาเรียกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้ดอทใบยาวช่วยไปหาชื่อวิทย์มาให้พี่ก่อนพี่ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าใบยาวเธอจะหมายถึงอะไรเพราะบางทีตัวอื่นก็ยาวนะใบยาวนี่ก็โฟติด้าเหมือนกันแล้วมันต่างจากโฟติด้าใบกลมยังไงไหม ไม่แตกต่างกันเลย รู้สึกว่ามันก็จะดีดกันมั่วไปหมดเหมือนกัน สมบูรณ์เพศแล้วก็ติดง่ายนะคะ ใช่คือ ลักษณะพิเศษของลำต้นมีอะไรไหม ใบ คะ ผอมยาวหยักนิดหน่อย ทำไมอันนี้มันเกือบมีขนนะคุณเห็นป่ะ ลักษณะนี้ก็มีเกือบทั้งนั้น นี่ก็เกือบตรงปลายคอมันจะเกือบทั้งนั้นแหละ โอ้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นยาวลุงลังเหมือนรับรหัสเอาเป็นว่า ประมาณเนี้ย ไ ประมาณนี้ไม่มีตัวต่อไปค่ะ Dostinia lancifolium ตัวนี้ค่ะ เป็นคือคนไทยเขาก็จะเรียกว่าใบเงินตัวไปก่อนลักษณะข ต้อง อง ให้ผมถือแล้วครับ ค่ะ ลักษณะของใบเป็นยังไงคะ ดูครับ ก็มีกระดูกใบที่เป็นสีเงินวับ ลักษณะของใบ ลำต้นนี่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น ไม่ค่อยเหมือนตัวไม้ดอสตัวอื่น เพราะว่าลำต้นค่อนข้างจะสวยงามมาก มันจะออกสีดำเลย น้ำตาลเขียวเข้ม น้ำตาลเขียวเข้มแก่ๆเกือบดำพอถ้าโดนแดดดีๆออกดำนะ แล้วก็ใบก็จะคอมแพคลงไป คือผอมลงไม่ใช่แคบไม่ใช่สั้นลงไปผอมแล้วก็เป็นซิลเวอร์จัดๆเวลาแดดจัดๆสวย ซึ่งลักษณะทั่วไปที่เรามีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้คือไม่ค่อยแยกกอนะคะ มันจะเป็นไม้แบบสักกระเบือหน่อยครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เราไม่เจอ ได้อีก โคน ตัวหนึ่ง มา อ่า อันนี้เป็นโคนที่แตกกอซึ่งในตลาดมันก็ไม่ค่อยจะหาเจอกันสักเท่าไหร่ บางคนก็ว่ามันคือลูกผสม บางคนก็ว่ามันเป็นตัวแท้แต่ความคิดของเราอะนะเรามองว่ามันแท้มันไม่ได้ผสมอะไรเพราะว่าลักษณะของมันทั่วไปเป็นใบเงินจริงๆ ไม่ได้มีส่วนที่เป็นลูกผสมอะไรเลยเพราะว่าลูกผสมใบเงินเราเคยทำมันหน้าตาทุเรศมากมันจะไม่ใช่อย่างเงี้ย ต่อไป Dostinia Hildebrandt เป็นไม้ที่เมื่อตอนอดีตที่เราเห็นมันใหม่ๆ เราคิดว่าน่าจะมาทำไฮบริดแล้วออกลูกออกมาน่าจะสวยมากเพราะว่ามันน่ารักตอนมันเด็กๆมันน่ารักมากมันก็จะเป็นหัวกลมๆป้อมๆหน่อยแล้วก็เป็นกิ่งเล็กๆแต่ถ้าใครที่เลี้ยงแล้วไม่อยากไปยุ่งอะไรกับมันเลยปล่อยให้มันเดไปเรื่อยๆหัวมันก็จะเล็กลงแล้วมันก็จะกลายเป็นที่ลำต้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเลื้อยแล้วมันก็จะล้มลงไป ลักษณะของมันในธรรมชาติเหมือนมันค่อนข้างจะล้มลุกมาก ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันอายุยืนหน่อยแล้วอยู่กับเรานานๆแล้วพอมันออกมาปุ๊บมียอดเซนเตอร์ตรงกลางพวกเราตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวมันจะแตกข้างๆบริวารออกมาเป็น 4-5 กิ่ง เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ดู ฟอร์มมันจะสวยกว่านี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีลักษณะของ2สีอยู่ในชนิดของมันก็คือมีแบบสีม่วงกับเขียวใสๆแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะคือหมายถึงว่าสีของมันอาจจะเพี้ยนออกไปเพราะมันเป็นไม้เม็ด อันนี้นะคะเป็นอันหนึ่งที่พี่เล็กเนี่ยเขาตัดยอดไปแล้ว ตัดยอดเพื่อทำให้มันเตี้ยอ้วนนะคะ จริงๆแล้วคุณชอบเตี้ยอ้วน โอ้ครับใช่ครับป้อมๆเตี้ยๆงั้นเดี๋ยวไม่ต้องลดนะครับ ค่ะ โอเค น้ำหนักก็อยู่ ครับเอาให้ได้สัก100แล้วกันครับ ตัดไปเลย ไม่ต้องไปสนใจมันแผลเผลอเดี๋ยวมันก็หายของมันไปเอง แต่มันก็เห็นนะเป็นรอยเนี่ยเป็นแผลเป็น คืออันนี้เราตัดช้า แล้วทำไงถึงจะไม่ให้มีแผล นี่ตัดตอนเด็กแผลมีไหมไม่มีเห็นไหมอันเนี้ย นี่ตัดแล้วเหรอ ใช่เห็นยังว่าอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ อ๋อ นิดเดียวมองไม่เห็นหรอกพอมัน
เดๆขึ้นมาปุ๊บก็ตัดทิ้งเลยแล้วมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ตัดตอนไซส์ไหนตัดตอนไซส์นี้อย่างนี้ปะ จิ๋วๆเล็กกว่านี้จิ๋ว เล็กกว่า เล นี้อี ย ก ไม่ต้องกลัวมันตาย แล้วก็ถ้าอยากจะให้มันแตกไปกว่านี้ก็ไอ้2 ง่ามเนี่ยทิ้งไปแต่อันนี้ไว้เก็บเม็ดก็ช่างมันไม่เป็นไรไม่ยากหรอกทำอะไรนะทำทรงอ่ะง่าย ตัวต่อไปเป็นดอสติเนียกีแกสลักษณะเฉพาะเอาเริ่มเรียงนะใบลำต้น ใบก็ค่อนข้างจะมี ดอก ความหนานะครับแล้วก็เขียวเข้ม อืม ใช่ไหมแล้วก็มีร่องใบที่ลึกฟอร์มใบสวยเป็นดอสติเนียตัวหนึ่งที่มีความใหญ่โตมโหฬารมากถ้าเลี้ยงดีๆก็หัวไม่แพ้ชวนชมอ่ะ ค่อนข้างจะไปทางไม้ยืนต้น พอสมควรส่วนดอสตัวอื่นเนี่ยค่อนข้างจะออกไปในแนวล้มลุกนะคะ ซึ่งจะล้มลุกมากล้มลุกน้อยเนี่ยมันก็แล้วแต่ชนิดค่ะคือมันมีอายุของมัน ลักษณะใบค่ะท่านก็จะเป็นค่อนข้างหนานะคะ ลักษณะใบเนี่ยมีลักษณะเป็นลักษณะที่เขาเล่นกันด้วยก็คือร่องลึกไหมใบฟอร์มใบเป็นยังไงคอมแพคไหมใบกอดกันไหมชั้นใบดีไหมเขาก็เล่นกันในลักษณะนั้นลำต้นก็บางคนเขาก็ชอบฟอร์มธรรมชาติก็คือมันก็จะมีเซนเตอร์ของมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะแตกข้างๆในลักษณะที่อย่างแบบนั้นที่สวนเราจะไม่ชอบเรามีตอนเด็กๆสมมติเราเพาะเมล็ดได้สูงขึ้นมาปุ๊บเราตัดทิ้งเลยเพื่อที่จะให้แตกข้างๆแล้วก็หัวป่องๆ อือฮึ เราชอบแบบนั้น ทุกต้นเราจะเอายอดทิ้งไป ส่วนใหญ่เราจะทำแบบนั้นแต่ทีนี้ ในลักษณะที่ในธรรมชาติมันก็คือจะโดไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีปัญหาในเรื่องภัยธรรมชาติของมันจะตัวอะไรกิน หรือว่าไปอะไรไปชนมันหัก มันก็จะป่องอยู่อย่างนั้นมันก็จะแตกไปแตกมาจนกลายเป็นฟอร์มที่สวยที่เราเห็นในธรรมชาติ แต่ลักษณะในฟาร์มที่เลี้ยงมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะแตกข้างโดยที่มันก็เป็นฟอร์มที่ธรรมชาติ ไม่ไปแตะมันอ่ะเราคนเลี้ยงบางคนที่เขาชอบแบบนั้นเขาก็ไม่ไปแตะอะไรมันแต่ของเราไม่ได้ทำแบบนั้น เราก็จะเอายอดมันออกไปก่อน มาแล้วค่ะนางงามมาแล้วค่ะ ตัวนี้งามมากนะคะ นางงามส่งเข้าประกวดนะคะ ครับ ถือให้หน่อย เราก็เคยทำแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆเพราะว่าหัวต้นที่แล้วเราก็ขายไปแล้ว อันนี้นะคะนอกจากว่าท่านเขาจะตัดตรงกลางไปแล้วก็จะเห็นแผลนะ จริงๆก็เห็นแผลนะ แต่ว่าใบมันก็กิ่งอ่ะมันก็จะคลุมหมดนะคะ อนาคตอีกสัก10 กว่าปีข้างหน้ามันก็จะแผลมันจะหายของมันไปเอง อย่างอันนี้คือไม้เม็ดไหมคะท่าน ไม่ใช่ครับนี่คัตติ้งนะครับ ซึ่งลักษณะของกีแก๊สมีอย่างหนึ่งก็คือว่า ลักษณะที่ดี ถึงมันจะเป็นคัตติ้งใช่ไหมโตไปเนี่ยนะมันก็มีโขดกันนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะยังพิเศษไปกว่านั้นค่ะ ก็คือว่าใบมนเห็นป่ะใบมนใบกลมใบเล็ก ต้องใบเลย ใช่ค่ะ ถ้าเทียบกับตัวทั่วไปซึ่งเราเพาะเมล็ดมาแล้วนะเยอะมากเลยนะ มันจะออกแนวนี้ค่ะ แนวปลายแหลมๆอันนี้ก็คือเป็นสเปเชียลโคลนของเรานะคะสำหรับชนิดสุดท้ายนะคะก็คือ Dostinia gypsophylla นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในไม้ มืดอีกแล้วครับ เทพของเรานะคะ ก็ให้อภัยแสงวูบวับของเราแล้วกันนะคะ ก็ถ้าใครอยากชมวันนี้ก็บริจาคกล้องมาเอ้าจิปโซนี่ลักษณะ ครับ ใบค่ะ มันมีหลายฟอร์มใบครับแต่ลักษณะโดยทั่วไปก็คือก้านค่อนข้างจะยาวหน่อยแล้วก็ใบค่อนข้างจะกลม อันนี้มันเป็นฟอร์มแบบเขาแกะก็คือมันใต้ก้านใบมันโค้งลงมันตวัดลงก็เลยทำให้ทรงมันแปลกออกไป แล้วต้นนี้ก็เป็นไม้ที่ไม้ขุดป่าว่างั้น มันก็ฟอร์มมันสวยมาอยู่แล้วจากธรรมชาติ แต่ถ้าเราจะทำให้มันสวยแบบธรรมชาติแบบนี้ก็ยากนิดนึง ใช่ดูไม้เพาะเมล็ดบ้างของเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ตรงเสาธงขึ้นไปสูงๆเด่ๆขึ้นไปก่อนเพราะเป็นลักษณะของจิปโซมเวลาเพาะเมล็ดจะเป็นอย่างนี้ด้วย มีโคนนิดนึงแล้วก็สูงขึ้นไป ทีนี้เราไม่อยากให้มันสูงมากแล้วก็ซัดมันออกไปก่อนอันดับแรกตามสไตล์ของเราให้มันแตกข้างๆเยอะๆเป็นพุ่มๆก่อน ต่อไปแล้วก็เราเลี้ยงแบบเรื่อยเปื่อยของเราแล้วก็รดน้ำพร้อมกัน เราไม่ได้แบบต้องแยกว่าจิปโซควรจะน้ำน้อยกว่า แต่จริงๆแล้วผมว่าดอทคือดอทชอบน้ำอยู่แล้วแหละจิปโซก็ชอบน้ำแต่ไอความที่เราซื้อมาแพงแล้วเรากลัวมันจะตายเนี่ยเราก็พยายามลดน้ำน้อยอาทิตย์ละ2 ครั้งหรืออาทิตย์ละครั้ง ซึ่งมันก็กระดองกระแดงดอกเล็กนิดเดียว แล้วมันก็ไม่มีความสมบูรณ์ทางดอก มันก็ทำให้ไม่ติดเม็ดดอกร่วงไปเร็วเกินไป หรือบางทีก็ฝ่อออกมาเม็ดก็เล็กมากพอไปเพาะมันก็ยุบอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะปัญหาเยอะมาก มันเป็นไม้ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีปัญหาค่ะ ทีนี้เนี่ยเราอยู่ในหัวข้อของการ จังเลยครับ ดูยังไงว่ามันคือจิปโซ ก็ดูอย่างเงี้ยครับ เหมือนกับว่าแล้วทรงใบมัน ก็เนี่ยครับก้านยาวมากส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ใบกลมๆวิธีการแตกกิ่งก็เป็นแบบนี้คือ เป็นกิ่งก้านยาวๆเก้งก้างหน่อย ค่ะลักษณะของดอกก็ยาวเหมือนกัน ด ก้าน อก ดอก จะ ก็ อยู่ ยาว ใต้ใบก้านดอกยาวจริง แต่มันจะอยู่ใต้ใบเสมอมันไม่ได้ชี้โดดขึ้นมาข้างบน อืม
เหมือนพวกฮอลวูดหรืออะไรมันจะอยู่ข้าง อืม ๆแต่ของเราดอกค่อนข้างจะสมบูรณ์เพราะว่าเราเลี้ยงแบบอัดน้ำเยอะ ใส่ เราไม่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าดอททุกตัวเราไม่มีปุ๋ยเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยใช่มันค่อนข้างจะมีปัญหากับปุ๋ยที่เราใส่ไปอย่างมากก็อ้อยมาคดนิดหน่อยถ้าเกิดใส่เยอะปุ๊บไปเลยทั้งใบทั้งก้านทั้งกิ่งอะไร บางทีก็ไปออกใบเยอะแยะไปหมดแล้วก็หัวก็เล็ก ไปนี่คือไม่ใช่ว่าเน่าใช่ไหม ทรงไปหมด อ๋อทำฟอร์มไม่ ใช่ ได้ ใช่ไม่สวยมันไม่ควรจะต้องปุ๋ย เพราะว่าไม้มันอยู่ได้ของมันเพราะมันเป็นวัชพืชอยู่แล้ว มันเองแอบอาศัยขโมยเขากินอะไรมันก็มันอยู่ของมันได้อะ โอเค พูดถึงไม้ใช่ไหมอิงแอบเขากิน ใช่ไปอยู่ข้างฝากระเด็นเม็ดไปติดอยู่ที่ข้างฝาปูนมันก็งอกของ อ่าฮะ มันก็อยู่ของมันได้สวยด้วย ก็วันนี้นะคะก็ครบแล้วนะคะสำหรับการแนะนำวิธีการดูการอ่านดอสทีเนียว่าดอสทีเนียแต่ละประเภทเนี่ยแยกแยะอย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้อันที่อย่างนี้ยังง่ายเนาะสำหรับม้วนนี้นะเทปม้วนนี้ม้วนหน้าถ้าเราเอาลูกผสมได้ไหม ได้ มาลูกผสมและจะอ่านยากขึ้นแล้วว่าเฮ้ยพอเราได้ลูกไม้มาคือ เนื่องจากว่าไม้เราเยอะ แปลงเราเนี่ยไม่ได้จดแท็กไม่ได้จดแท็กเพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านจากหน้าไม้เอาว่าอันเนี้ยลูกผสม คือ ฮอลวูดรับลานี่หรือรับลานี่ฮอลวูด คือจะพูดว่าเริ่มต้นเนี่ยตอนเรามี5ต้น10ต้นเมื่ออดีตเมื่อ2ต้น3ต้นมาแล้วเราจบอันนี้เข้ากับอันนี้อันนี้เข้ากับอันนี้พอมันไม้มันเริ่มเยอะมากปุ๊บทีนี้เราก็เริ่มอ่านไม้ออกว่าอันนี้มันไปเข้ากับอันนี้นะอันนี้ไปเข้ากับอันนี้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เหมือนกับการเรียนเราก็อ่านไม้ออกทุกตัวว่าอันไหนปนกับอันไหนแล้วตอนหลังๆมาพอไม้เราเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น อันนี้เราผสม แต่เราไม่รู้ว่าเราผสมเข้าไปเนี่ยในจำนวน20 เม็ดที่มันติด1ดอกเนี่ย3เม็ดที่เราผสมติดจริงอีก17 เม็ดมันอาจจะเป็นลมพาก็ได้เพราะว่ามันอาศัยลม ถ้าเกิดเราจะทำแบบให้มันเป๊ะอย่างจริง ๆ เลยเราก็ต้องแยกมันออกไป เอาฮอลวูดไปไว้ที่ฮอลวูดเอาลาบลานี่ไปไว้ที่ลาบลานี่แยกกันไป เพื่อที่จะให้มันเป็นลูกเพียวแล้วเราก็ผสม มันก็จะเกิด100%แต่ทีเนี้ยเราทำเนี่ยทุกวันเนี้ยเราก็กะเกณฑ์เอาว่ามันใช่อันนี้กับอันนี้นะเพราะว่าประสบการณ์ของเราใน8 ปี 10 ปีที่เราทำมาเนี่ยเราเห็นชัดว่าอันนี้มันเป็นอันนี้อันนี้มันเป็นอันนี้ดอกแบบนี้มันเป็นแบบนี้ไอใบแบบนี้มันเป็นอันนี้ลำต้นแบบนี้นะมันควรจะต้องเป็นลูกไอ้นี่ผสมไอ้นี่อ่ะ แต่ก็มีประมาณว่าเมื่อ cross beat กันไปประมาณเกิน30 เจน ใช่ทีนี้ก็เริ่มแบบ มัว เป็นเลือดรับลานี่ 25%เป็นกิฟโซปนเข้ามา 25%บางทีก็ไปเจอกับด่างกลายเป็นวุ่นวายไปหมด มันหลายชั้นหลายชั้น บางทีมันหลายชั้นเกินจนเราอ่านมันไม่ออกว่ามันคืออะไรกันแน่ ก็มี งั้นเทปหน้านะคะ เราจะมาอ่านไม้ในแบบเชิงลึกกันนะคะ ว่าพวกไม้ไฮบริดนะคะ ดูยังไงว่าอะไรเป็นอะไรค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์นะคะ ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ แต่ถ้าใครชมผ่าน YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะ จุ๊บเหรอครับอ๋อครับ โอ้ยมีในวิดีโอด้วยแน่ๆ